หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันสวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องไบร์ทกับพี่สแตมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลกันครับตอนนี้นะครับเราหาทางลงทะเลกันก่อนเราจะมาดูนะว่ามีปูหรือมีปลาหรือเปล่าที่นี่เป็นทะเลที่มีธรรมชาติเยอะมากๆตอนนี้เราจะเจอทางลงแล้วครับข้างหน้าเรามีต้นไม้แบบว่าต้นไม้แบบเอียงๆด้วยใช่ไหมพี่แจมดูสิต้นไม้ต้นนั้นน่ะมันเอียงอ่ะนะมันเหมือนมันจะล้มเลยอ่ะแต่ว่าต้นไม้ต้นนี้ก็ยังมีใบอยู่นะเยอะมากๆแล้วตรงนั้นเราจะได้เอาเท้าไปเหยียบน้ำทะเลกันดีกว่าดูสิว่าน้ำทะเลเย็นไหมพี่แจมรู้ไหมครับว่าน้ำทะเลมีรสชาติเปรี้ยวหรือว่าหวานเปรี้ยวครับเปรี้ยวครับเปรี้ยวครับเปรี้ยวจริงเหรอไบร์ทคิดว่าเปรี้ยวหรือหวานเค็มถูกต้องไปเราไปดูกันทุกคนระหว่างที่เราจะเดินลงทะเลอ่ะตรงนี้มีเม็ดอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเม็ดไข่ทำไมมันทำไว้อะพ่อมันเป็นไข่เหรอทำไมมันทำไว้อะพ่อรู้แล้วมันคือปูเนี่ยเขาจะลงไปในรูตรงนี้แล้วเขาก็จะดึงเม็ดทรายขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมพี่แจมคิดว่าใช่ปูไหมครับใช่งั้นเราไปดูเราไปลองเอาน้ำทะเลให้โดนขาเราดีกว่าไปเลยครับน้ำใสอ่ะน้ำใสมากแล้วตรงนี้มีโขดหินด้วยนะเป็นยังไงเย็นตรงนี้มีโขดหินด้วยถ้าเราขึ้นไปยืนบนนั้นได้ไหมพี่แจมไหวไหมไหวอ่ะตรงนี้สวยมากๆไหนหันมาหน่อยพี่แจมบายโบกมือหน่อยนี่สวยมากๆแล้วไบร์ทยืนได้ไหมครับข้างในนั้นอ่ะเหมือนเป็นวังปลาเลยนะเข้าไปดูกันดีกว่าเผื่อเราจะเจอปลาถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงโขดหินแล้วพี่แต้มตรงนี้อาจจะมีปลาหมึกนะตรงนั้นนั่นไงเหมือนมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะค่อยๆไปดูนะแล้วตรงนี้มีโขดหินสวยมากเลยนะตอนนี้เจอไหมครับพี่แต้มเจอปลาไหมครับแล้วตรงนี้ทรายสวยมากน้ำใสมากเลยอ่ะตรงนี้คืออะไรเม็ดเหรอปะการังหรือเปล่าตัวอะไรอ่ะเขาหนีบนิ้วพ่อแบงค์ด้วยอ่ะถ้าเราดึงออกมาได้ไหมคลิปนี้นะครับพ่อแบงค์จะพามาดูทะเลที่นี่คือทะเลที่จังหวัดระยองนะครับสวยงามมากๆใช่ตรงนั้นก็มีโขดหินอีกเยอะเลยไปเราจะเดินดูตามโขดหินว่าเราจะเจอหอยนางรมหรือว่าเจอปูดีตรงนี้มีอะไรหอยนี่เจอแล้วตัวที่หนึ่งเจอปลาแล้วเจอปลาน้อยแล้วไหนนั่นไงเจอแล้ว2ตัวเราเจอปลาน้อยตัวเล็กนะครับใช่มันเหมือนทรายทะเลเลยนี่พี่แต้มพ่อแบงค์เจอปลาขวด ทุกคนเวลามาทะเลนะครับเราก็ต้องทิ้งขยะให้ลงถังหรือว่าถ้าเราเจอขยะเราก็เก็บไปหน่อยไปเราจะเก็บขยะกันด้วยนะโอเคเราเก็บขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเก็บรวมอีกครั้งหนึ่งพี่แจมเจออะไรครับปลาหรือเปล่ามันคือปลาหรือเปล่าอันนี้เอาไว้ตกปลาเหรอมันมีหลอกด้วยแจมมันมีเหมือนลูกกระตาด้วยใช่ไหมโอเคตอนนี้เราเดินไปสำรวจต่อครับถ้าเราเดินไปตรงนั้นน่ะน่าจะมีปลาเยอะนะตรงโขดหินตรงนู้นน่ะเป็นโขดใหญ่มากใช่ไบร์ทเจออะไรครับไบร์ทเจออุโมงค์เหรอหรือว่าอาจจะเจอวังมัจฉาที่อยู่ของนางเงือกหรือเปล่าไบร์ทเจอที่อยู่ของนางเงือกเหรอแถวนี้อาจจะมีนางเงือกนะพ่อแบงค์ว่ามีไหมน้องไบร์ทคิดว่ามีนางเงือกไหมบนโลกมนุษย์หรือว่ามีแต่ในการ์ตูนใช่ถูกต้องครับทุกคนนางเงือกเนี่ยน่าจะมีแต่ในการ์ตูนบนโลกแห่งความจริงแต่ไม่มีนางเงือกนะครับไปเราไปกันต่อเลยครับมาเลยน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยไบร์ทโอเคเราค่อยๆเดินไปนะครับตรงนี้ก็จะมีคลื่นเบาๆแล้วที่สำคัญที่นี่ดีมากวันนี้แดดไม่ร้อนเลยนะเราสามารถเล่นน้ำได้แล้วก็เดินเล่นได้รองเท้าปลิวระวังรองเท้าปลิว
อ๋อตรงนี้มันเป็นหลุมนี่เองใช่ แถวนี้มีไหมไว้เจอรูอะไรเหรอมันอยู่ในนั้นเหรออ๋อเป็นหอยที่นี่เยอะมากโหดูก้อนหินนี่ก้อนหินที่นี่จะมีรูเยอะเลยว่าไงครับเจออะไรครับเจอวังมัดฉายอีกแล้วเหรอใช่ไหมโอ้ข้างในนั้นมีลูกอะไรด้วยนี่โอ้เจอลูกมะพร้าวพี่แต้มนี่มีลูกมะพร้าวด้วย กินได้ไหมพี่แต้มอ๋อมันเป็นแบบเก่าแล้วใช่ไหมไม่ใช่มะพร้าวเราลูกใหม่ทุกคนครับพ่อแบงค์เจอหอยตัวใหญ่แล้วก็เจอปูตัวใหญ่ด้วยเอาละครับพี่แต้มเจอปูแล้วครับอุ้ยเป็นปูม้านะครับอุ้ยหนีบมือพี่แต้มครับปูม้ามันหนีบพี่แต้มอุ้ยเอาออกได้ไหมครับเจ็บมากเจ็บไหม ต้องจับที่เท้า เจ็บทำไงดีสลัดออกอุ้ยหลุดแล้วระวังครับอุ้ยเราเจอปูมันหนีบนิ้วพี่แต้มใหญ่เลยโอ้ตัวใหญ่มากตัวนี้เป็นปูลมหูมีแหลมๆด้วยโอ้จับได้แล้วครับหูพี่แต้มอุ้ยระวังหนีบโอ้โหใส่นี้เอ้าโอ้นี่ครับทุกคนเราเจอปูนะครับเป็นตัวใหญ่มากพี่แต้มเจอตรงไหนอ่ะปูแล้วจับได้เหรอโอ้ไประวังเสื้อข้างหลังเปียกโอ้นี่ครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นปูม้านะครับหนีบนิ้วเมื่อกี้มันหนีบติดเลยอ่ะไหนเป็นรอยเปล่าปูแดงเลย ต้องระวังนะเด็กๆระหว่างที่เราเดินสำรวจนะครับเราเจอชายแปลกหน้านะครับเป็นชายแปลกหน้าที่ใส่เสื้อสีแดงเดินอยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะเหมือนเขาจะมาหาเรื่องเรานะดูสิชายแปลกหน้าใส่เสื้อสีแดงอ่ะแล้วก็มีรูปเสืออยู่ตรงเสื้อใช่ไหมไบร์ทใส่หมวกสีเหลืองอ่ะกำลังจะเดินมาหาเราแล้วพ่อแบงค์คิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยเอาปูตัวเนี้ยให้ชายแปลกหน้าลองจับดูดีกว่าชายแปลกหน้าอาจจะโดนหนีบก็เป็นได้เฮ้ยโหเราเจอของเล่นเด็กๆเล่นแล้วไม่ยอมเก็บอ่ะพี่แตมไปเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะกันเด็กๆเล่นของเล่นแล้วต้องเก็บด้วยนะครับทุกคนเราเจอชายแปลกหน้าแล้วชายแปลกหน้าเดินมาถึงเราแล้วเฮ้ยเหมือนเขาจะหาเรื่องพวกเราอ่ะพี่แตมดูแลน้องไบร์ทด้วยคนนี้มาว่าไงครับมาหาใครครับเอ้านี่มันพี่เบสนี่นะโอ้ใส่หมวกเขาจำไม่ได้เลยวันนี้นะครับพี่แตมอ่ะได้ปูมา1ตัวพี่แตมอ่ะก็เลยอยากจะลองให้พี่เบสจับดูใช่ไหมว่าพี่เบสกล้าจับปูตัวนี้หรือเปล่าจับสิครับครับพี่เบสจับได้ครับเอาแล้วพี่เบสไม่กลัวปูเลยเหรอเก่งอ่ะพี่เบสเก่งอ่ะเรามาปล่อยปูกันไหมปล่อยไหมเรามาปล่อยตรงนี้แล้วเราดูว่าเขาจะเดินลงน้ำได้ไหมเขาจะไปแล้วเขามีพ่นน้ำออกจากปากด้วยนะ วันปาก ใช่เหมือนปูเขากำลังสำรวจน้ำทะเลอยู่เขาจะไปแล้วรอบนี้น้ำมาแล้วโอเคไปไหมยังไม่ไปเลยอ่ะ อะไรใกล้ เขาจะขยับแล้วเบสเขาขยับแล้วปล่อยสิเบสทำไมไม่ปล่อยฮะทำไมไม่ปล่อยปูเบสปล่อยปูเร็วเร็วเอาเร็วโอเคเขาไปแล้วทุกคนปูลงน้ำไปแล้วนี่เห็นไหม เร็วมาก ไปเร็วมากเลยปูว่ายน้ำไปแล้วครับทุกคนระวังเหยียบนะทุกคนโอ้ยน้องไผ่ลำแตะเหรอตอนนี้เราปล่อยปูกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อให้ปูไปแพร่พันธุ์แล้วก็ตัวใหญ่ตอนนี้หายตัวไปแล้วใช่ไหมเขาดำน้ำไปแล้วไวมากๆโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บขยะตรงนู้นกันต่อไปเลยครับทุกคนครับเราเจอของเล่นอีกแล้วที่เด็กเอามาเล่นแล้วไม่ได้เก็บนี่อันนี้เป็นของเล่นรูปปลานะเอ๊ะหรือว่าอันนี้คือปลาของจริงเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้คือปลานะที่เด็กๆเอามาเล่นแล้วไม่ได้เก็บดังนั้นเวลาเรามาทะเลเราต้องเก็บขยะให้ดีใช่ไหมครับพี่เบสโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บขยะกันต่อนะครับหอยแครอทเหรอนี่ทุกคนพ่อแบงค์เก็บขยะอีกอันหนึ่งแล้วไปเก็บขยะหน่อยทุกคนที่นี่ปูเยอะจริงๆไวมากพี่แตมจับปูเก่งมากได้กี่ตัวแล้วครับได้
ได้ปู3 ตัว นี่ดูสิบิง ไม่ชื่อบิงเหรอ เอ้ยหนูชื่อไบร์ทอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ระวังเขาหนีบนะโอ้โอเคปล่อยเลยครับปล่อยโอเคเราปล่อยปูนะ เราอย่าไปจับอย่าไปทำร้ายเขาดีกว่าเฮ้ยทุกคนเราเจอใครมาอีกคนนึงอ่ะอุ้ยคนนี้เป็นเด็กน้อยน่ารักด้วยอ่ะหนูชื่ออะไรลูกอ๋อหนูบิงมาเล่นน้ำทะเลหนูทาครีมกันแดดแล้วเหรออ้าวแล้วไบร์ทล่ะทาครีมกันแดดหรือยังโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นมากดูสิทุกคนดูท้องฟ้าสิสวยไหมท้องฟ้าตรงนี้ก้อนเมฆเป็นปุยๆเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันครับเราจะไปรีวิวที่พักกันอ๋อหลังนี้ที่พี่เบสนอนใช่ไหมครับแล้วที่บิงนอนอยู่หลังโน้นอ๋อนี่อันนี้คือบ้านพักของเราเป็นที่พักที่มีต้นไม้ดีมากเลยเป็นต้นไม้เยอะมากริมทะเลแล้วก็ลมเย็นดีมีลานสำหรับนั่งกินเลี้ยงโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิ๊กไบค์ด้วยนะบ๊ายบาย